สวัสดีครับกลับมากับการเปิดซอง Magic the Gathering ครั้งนี้จะเป็นคิวของ Throne of Elden นะครับซึ่งจะเป็น Collector Booster นะครับเพราะว่าซึ่งเป็นซองพิเศษนะครับสำหรับบล็อกนี้ก็จะเป็นพวกเป็นฟอยล์ซอฟเป็นฟอยล์บูสเตอร์นะครับข้างในจะเป็นฟอยล์แล้วก็จะได้ขอบพิเศษออกมาด้วยนะครับของชุด Throne of Elden นั่นเองนะครับโอเคในกล่องนี้จะมีทั้งหมด12ซองด้วยกันนะครับก็มาแกะกันเลยดีกว่าครับว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่เราจะซื้อกล่องนี้มาเปิดนะครับแพ็กเกจก็จะมาเป็นแบบกล่องพรีเมียมนะครับกล่องฟอยล์นะคล้ายๆฟอยล์โอเคด้านในก็จะประกอบด้วยซองทั้งหมด12ซองนะครับขอแกะแป๊บนึงนะครับครับโอเคข้างในก็จะมีแถวละ6ซองนะครับทั้งหมด2แถวก็คือ12ซองด้วยกันนะครับอันนี้เป็นกล่องเปล่านะครับก็จะทิ้งออกไปก่อนนะครับอันนี้ก็จะมี12ซองอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับแถวละ6ซอง12ซองด้วยกันนะครับมาดูว่าข้างในจะเป็นอะไรกันบ้างนะครับมาเลยเริ่มไล่ไปเลยนะครับก็เท่าที่บอกไปนะครับว่าซองนี้จะมีทั้งหมดการทั้งหมด15ใบนะครับนี่ครับแล้วก็จะประกอบด้วยฟอยล์คอมมอนอันคอมประมาณ7ใบนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับขอนับดูก่อน4 5 6 7นี่ครับคอมมอน7ใบนะครับซึ่งมีโอกาสที่จะได้เรียกว่าแล้วโชว์เคสหรือเปล่าครับโชว์เคสเป็นขอบโชว์เคสนะครับเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีอันคอมอีกประมาณ2ใบนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ครับแล้วก็จะประกอบจบท้ายด้วยการ์ดโชว์เคสแบบไม่ฟอยล์ทั้งหมดอีก3ใบนะครับนี่ก็จะได้พวกนี้มานะครับก็จะเป็นโชว์เคสรัวๆเลย3ใบ2แล้วก็3นะครับแล้วก็จะไปการ์ดที่ไม่อยู่ในบูสเตอร์แพ็คนะครับซึ่งก็จะอาจจะไปโผล่ในเพนวอลเกอร์เด็กหรือว่าบอลเด็กในที่ออกของชุดนี้นะครับก็ดูว่าจะได้อะไรกันนั้นก็ได้เป็นมัลติคัลเลอร์นะครับอารีนาอาร์ฟูโปรเคเชอร์นะครับอันนี้ก็เป็นการ์ดที่ได้จากบอลเด็กนะครับซึ่งในบอลเด็กก็จะเป็นเวอร์ชันใบนี้เวอร์ชันฟอยล์นะครับแต่ว่าเราจะถ้าเกิดเปิดได้จากบูสเตอร์นี้ก็จะเป็นบูสเตอร์แบบเวอร์ชันธรรมดานะครับและหลังจากนี้ก็จะเป็นการ์ด borderless นะครับหรือว่าการ์ดไม่มีขอบนั่นเองอันนี้จะเป็น multi color นะครับ escape to the wild นะครับเป็นการแปลนะครับแล้วจะจบอีกใบนึงต่อไปจะเป็น rare foil หรือ mystic foil นะครับซึ่งมีโอกาสลุ้นจะเป็น borderless card ด้วยนะครับสีแดงนะครับThundering Storm นะครับเป็นการ์ดไล่7ยิง7นะครับก็ค่อนข้างดีที่วันไม่ใช่สล็อต borderless foil ไปนะครับแล้วก็จะตบท้ายด้วย token foil นะครับก็สวยงามนะครับสำหรับซองที่1นะครับผมขอแยกเพื่อให้ง่ายต่อการโชว์ตอนจบนะครับโอเคนี่คือไม่มีอะไรนะครับต่อไปเลย7นะครับเหมือนเดิมเลยก็ต้องอีก2ใบแล้วก็จะจบด้วยการ์ดจากบอลเด็กหรือว่าเพลวอเกอร์เด็กนะครับเป็นแรงอันนี้น่าจะมาจากบอลเด็กนะครับจะเด็กไนท์นะครับแล้วก็การ์ด borderless แลนด์นะครับ castle ardenwald นะฮะหรือเวลก็ได้และก็มาถึงฟอยล์สีดำนะครับ
Backlash Paragon นะครับได้ Wolf Galax เป็นโทเค็นนะครับโอเคซองที่2นะครับผ่านไปซองต่อไปนะครับ1 2แล้วก็การ์ดจากบอร์เด็กนะครับโ o โก้ Accomplice นะครับ อันนี้ก็จะมาจาก Planeswalker Deck นะฮะก็ Borderless เป็นสีขาวนะครับ Happily Ever After นะครับ และฟอยเป็น Multicolor นะครับ Doom Photo นะครับ ก็ยังไม่ได้ Borderless Foil เลยนะครับโอเคต่อเลยโอเคเริ่มสตั๊กบีสนะครับโบนคัชเชอร์ไจแอนท์นะแล้วก็อันคอมมอนนะครับสีเขียวทรอนแมมมอสนะครับเป็นการ์ดจากบอร์เด็กและก็สีฟ้านะครับสำหรับบอร์เดอร์เลสมิลเลอร์เมดนะครับและฟอยเป็นสีดำวิชเวนเจียนนะครับอย่างที่มีบอร์เดอร์เลสฟอยมาจะมานะครับโอเคต่อครับเพราะว่าถ้าเกิดใบแรกไม่ใช่แรหรือมิสติกก็รับจากนี้คงอาจจะนี้จะไม่ได้มิสติกแล้วแรหรือมิสติกของโชว์เคสแล้วนะฮะนี่เขาว่าอย่างนั้นกันแลนด์วินสกาเครกนะครับแลนด์แท็บธรรมดาเลยสีแดงนะครับสำหรับ Borderless Opportunistic Dragon นะครับและฟอยเป็นสีขาวนะฮะ Worsley Knight นะครับก็ยังไม่ใช่ Borderless Foil ค่อนข้างเหนียวมากครับต่อแล้วกันครับหมดสำหรับแถวแรกแล้ว6 ซองแรกนะสีฟ้านะครับ Fairy Formation นะครับก็ Multicolor Lock Mir Serpent นะส่วนฟอยล์เป็น Artifact นะครับ Midnight Clock นะครับเป็น Borderless Foil ใบแรกนะครับก็เขาเรียกถ้าผู้ทำภาษาตรงๆก็แตกครับใบนี้โอเคมาแถวใหม่กันเลยนะครับครึ่งทางแล้วตายอย่างรวดเร็วครับวนคัชเชอร์ใจแอนอยู่แล้วนะครับมันติคัลเลอร์คอโวเฟรเคิร์สคิงนะครับการจัดบอร์ดได้อีกแล้วนะครับสีดำนะครับแบ็คแลนช์พารากอนนะครับอีกแล้วนะครับเยอะจังเลยใบนี้สีแดงนะครับไอรอนเครกไพโรแมนเซอร์นะครับเป็น
บอร์ดเลตฟอยล์ใบที่2นะครับมีโกดด้วยต่อครับ8 9สีแดงโรแวนสตอร์วอร์นะครับการจะเพนวอล์กเกอร์สีฟ้านะครับบอร์ดเลสเดอะเมจิกมิลเลอร์นะครับมิสติกแลมาแล้วแล้วก็แลนนะครับทัสเซิลการ์เดนบลิกนะครับสีแลนเขียวฟูลอาร์ตใบที่3นะฮะแย่แล้วต่อเลยครับมันติคัลเลอร์นะครับไนท์ชาร์ปนะฮะเป็นแลนนะครับคัสเซิลล็อกเวนนะฮะแล้วก็ฟอยเป็นมันติคัลเลอร์อีกแล้วเฟย์บอโรเอลเดอร์นะครับเป็นฟูลอาร์ตใบที่4นะครับสำหรับฟอยเบอร์เดอร์เลสไลเดอร์นะครับแลนแท็บธรรมดานะครับอาร์ติแฟกต์ฟ็อกเซเลสปายการ์ดนะครับแล้วก็แวนแทสกากอยนะครับเมอร์เดเลสไลเดอร์อีกแล้วสีเขียวรัมเบิลฟิงนะครับก็ได้เขียวอีกไวบอลพรีเซอร์เวอร์นะครับฟอยเป็นสีฟ้านะครับกัตวิกเดอะไวเซนนะครับฟอยแต่ว่าไม่ใช่ฟูลอาร์ตนะครับและก็มาถึงซองสุดท้ายนะครับบล็อกนี้ถ้าพูดโดยรวมแล้วยังอยู่ในขั้นไต่ตาอยู่นะครับจะมีอะไรมาช่วยได้นะ9ยังไม่มีอะไรเลยและมาถึงสีดำชิตเตอริงวิสนะครับการจากบอลเด็กแล้วก็บอลเลตเป็นสีแดงนะครับล็อปเปอร์ออฟเดอะลิชนะครับมันเป็นมิสติกแลและก็ฟอยล์เป็นสีเขียวนะครับ The Guest Hang Foil นะครับแต่ว่าไม่ใช่ Borderless นะครับเป็นเวอร์ชั่นธรรมดาโอเคอย่างนั้นเราได้มิสติกแลฟอยล์มาด้วยนะครับถึงจะไม่ใช่ Borderless ก็เถอะนี่ครับอยู่ในซองสุดท้ายพอดีนะครับโอเคสำหรับการเปิดบล็อกนี้ก็จบแล้วเราได้บอลเลตมาทั้งหมดบอลเลตฟอยล์มาทั้งหมด4 ใบนะครับเป็นค่อนข้างยับนะครับ
ที่เหลือเป็นแร่ฟอยล์อีก8 ใบนะครับ1 2 3 4 5 6 7 และ8นะครับและแน่นอนเป็นมิสติกแร่1 ใบนะครับมีมิสติกแร่แล้วก็ได้มิสติกแร่ใบนี้มา1 ใบ The Great Heng นะครับวันนี้ครับบอร์ดเลตฟอยล์และแน่นอนเราได้บอร์ดเลสอีก12 ใบด้วยกันนะครับเป็นมิสติกเราได้มิสติกกี่ใบ1 2เป็นมิสติกของบอร์ดเลสธรรมดาอีก2 ใบนะครับเป็น Robber of the List แล้วก็ The Magic Miller ส่วนที่เหลือก็จะเป็นแรต่างๆนะครับจะมี Borderless Rider มี Night Shard มี Kovo แล้วก็มี Arela นะครับที่เหลือก็ตามนี้นะครับแล้วก็กองฟอยล์คอมมอนอีกจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งเท่าที่เปิดไปก็ดีครับโอเคจบแล้วสำหรับการเปิด Throne of Eldraine Collector Booster นะครับเป็นยังไงบ้างครับก็ตามนั้นครับพบกันใหม่คลิปหน้าก็น่าจะข้ามมาชุดใหม่เลยนะครับไม่ตอนนี้ช่วงนี้ไม่น่าจะมีอะไรเปิดแล้วใหม่ทีก็ชุดหน้าเลยน่าจะเป็นของไปเทรอสนะครับกลับไปสู่เมืองแห่งก็อตนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ